บ่อน้ำลึกลับในแผ่นดินกันดารแห่งหนึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางความแห้งแล้งอันยาวนานจนผืนดินแตกเป็นลายเกล็ดเต่าลมร้อนพัดต้อนไปทั่วหมอกฝุ่นลอยคลุ้งเคหะชาวบ้านก็สั่นคลอนด้วยความแห้งผากในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าค้ำเขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องอาศัยกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เป็นสิ่งสุดท้ายค้ำต้องดิ้นรนทำงานแลกเศษอาหารประทังชีวิตแต่เพราะหมู่บ้านยากไร้จนแทบไม่มีใครเหลือแบ่งปันให้เขาจึงถูกมองว่าเป็นภาระเมื่อความแห้งแล้งทวีขึ้นทุกปีบ่อน้ำของหมู่บ้านแห้งผากชาวบ้านเริ่มทะเลาะกันทำร้ายกันเพื่อแย่งน้ำและในวันที่หมู่บ้านไม่เหลือน้ำแม้แต่ขันเดียวชาวบ้านบางคนกล่าวหาว่าเด็กกำพร้านี่แหละเป็นตัวซวยทำให้หมู่บ้านแห้งแล้งแม้จะไม่มีเหตุผลแต่ในยามคนสิ้นหวังใครสักคนต้องกลายเป็นแพะรับบาปค้ำจึงถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านคืนก่อนจากไปเขามองกระท่อมน้อยๆเสียงลมพัดหลังคาสังกะสีแผ่นบางดังเปรี้ยเปรี้ยค้ำกระซิบเบาๆกับความมืดว่าถึงไม่มีใครเหลือให้รักข้าก็จะยังสู้ต่อไปให้ได้เขาเก็บของเพียงไม่กี่ชิ้นมีแค่ผ้าขาดกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำและน้ำไม้เก่าที่พ่อให้ไว้ก่อนตายแล้วค้ำจึงเดินออกจากหมู่บ้านก้าวเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยเสียงหมาป่าแมลงกลางคืนและเงาไม้ที่ไหวสะท้านแม้จะหวาดกลัวแต่ค้ำรู้ดีว่าป่ายังดีกว่าหมู่บ้านที่ไม่มีใครต้อนรับและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะนำเขาไปพบบ่อน้ำอัศจรรย์ที่ไม่มีใครล่วงรู้ค้ำใช้ชีวิตในป่าลึกอย่างยากลำบากกลางวันออกหาของป่าหารากไม้กินประทังชีวิตกลางคืนก่อไฟไล่สัตว์ร้ายและนอนซุกผ้าขาดที่มีอยู่ผืนเดียวหลายวันผ่านไปโชคชะตาก็เหมือนจะเมตตาเขาเล็กน้อยมาวันหนึ่งค้ำเดินลัดเลาะเข้าไปในป่าด้านที่ไม่เคยไปถึงมาก่อนได้ยินเสียงนกร้องดังลั่นเขาแหงนหน้ามองเห็นนกป่าตัวหนึ่งกำลังบินโฉบต่ำเหนือพุ่มไม้ค้ำเริ่มรู้สึกว่าท้องหิวเกินทนเขาจึงหยิบหน้าไม้เก่าที่พ่อยกให้ก่อนตายตั้งสอนขึ้นเล็งตามสัญชาตญาณแล้วเสียงฟึบก็ดังขึ้นลูกดอกพุ่งออกไปอย่างแม่นยำกว่าที่คิดนกตัวนั้นตกลงมากระแทกพื้นดังตุบค้ำเดินเข้าไปเก็บแล้วก็นำกลับมาทำการชำแหละนกแต่เมื่อผ่าท้องนกกลับพบสิ่งที่คาดไม่ถึงในท้องของมันเต็มไปด้วยข้าวเปลือกสีเหลืองทองมากพอที่จะกำมือได้ค้ำอุ้มเมล็ดข้าวเปลือกขึ้นดูงงงันและดีใจไปพร้อมกันเจ้านกน้อยเจ้าบินไปกินมาจากไหนกันเขารู้ดีว่าเมล็ดข้าวเปลือกนี้หากนำไปกินก็อยู่ได้ไม่กี่วันแต่หากนำไปปลูกอาจกลายเป็นอาหารในอนาคตค้ำตัดสินใจทันทีเขาไม่กินแม้แต่เมล็ดเดียวแต่ค่อยๆก่อเตาเล็กๆตากเมล็ดข้าวบนใบไม้ให้แห้งแล้วเก็บใส่ห่อผ้าบางๆอย่างทนุถนอมราวกับเป็นทองคำเพราะนี่คือความหวังเดียวของเขาคืนนั้นเขานั่งมองถุงเมล็ดข้าวข้างกองไฟเปลวไฟสะท้อนไปในดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกครั้งในชีวิตที่สิ้นหวังถ้าปีหน้าได้ข้าวสักกำสองกำข้าก็อาจมีชีวิตรอดเขาไม่รู้เลยว่าเมล็ดข้าวจากท้องนกในวันนั้นคือก้าวแรกของปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลหลังจากได้เมล็ดข้าวเปลือกมาค้ำก็เริ่มต้นภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาการปลูกข้าวเพียงหยิบมือบนผืนดินอันแร้นแค้นค้ำเลือกที่โล่งกลางป่าซึ่งมีแสงแดดพาดถึงเขาใช้มีดเก่าๆฟันกอไม้เถาวัลย์และพงหญ้าเหงื่อหยดลงกับดินแห้งกรังแต่เขาไม่ยอมแพ้เมื่อพื้นที่เล็กๆพอสำหรับแปลงนาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างค้ำก็เริ่มหยอดเมล็ดข้าวทีละเมล็ด
กดลงในดินด้วยความหวังเหมือนฝังเมล็ดแห่งชีวิตคืนแรกหลังหว่านเมล็ดคำเฝ้าฝันว่าขอให้ต้นข้าวงอกขึ้นมาขอให้ปีหน้ายังมีชีวิตฝนในป่าลึกมาไม่บ่อยแต่ก็พอทำให้ดินชุ่มฉ่ำได้ถึงแม้เขาแทบไม่มีอาหารกินแต่ก็ยังคงเฝ้าเล้าแปลงนาของตนอย่างสุดกำลังกระทั่งหลายวันผ่านไปต้นข้าวเล็กๆก็โผล่ขึ้นจากดินทีละต้นสีเขียวอ่อนของมันทำให้หัวใจค้ำสั่นไหวด้วยความดีใจเหมือนได้เห็นพ่อแม่กลับมาโอบกอดอีกครั้งวันเวลาผ่านไปค้ำเฝ้าดูแลแปลงข้าวของตนจนถึงเวลาตัดรวงเขาได้ข้าวไม่มากเพียงกำมือใหญ่ๆไม่กี่กำแต่ค้ำก็ไม่เสียใจเพราะนี่คือผลแห่งแรงกายและหัวใจทั้งหมดของเขาตากข้าวเปลือกบนใบไม้ที่โขดหินหวังจะเก็บไว้เป็นแนวข้าวปลูกสำหรับปีต่อไปเพื่อให้มีมากขึ้นรุ่งเช้าวันหนึ่งเสียงปีกฟึบฟึบดังขึ้นค้ำตื่นขึ้นมาเห็นฝูงนกป่ามากมายกำลังบินลงมาจิกกินข้าวเปลือกที่เขาตากไว้จนเกลื่อนเขารีบวิ่งไปตะโกนยานั่นอาหารของข้าอุตส่าห์ปลูกมันด้วยแรงทั้งหมดที่มีแต่ฝูงนกหิวโหยเกินกว่าจะฟังมันจิกกินข้าวอย่างไม่รู้จักพอค้ำยกท่อนไม้ในมือขึ้นแต่เมื่อมองเห็นตัวมันที่ผอมแห้งลูกนกหลายตัวยังบินไม่แข็งหัวใจเขากลับอ่อนลงเจ้าก็คงหิวเหมือนข้าเขาจึงยอมปล่อยให้พวกมันกินไปเถิดวันแล้ววันเล่าฝูงนกก็มากินข้าวของเขาจนเกือบหมดค้ำแทบไม่เหลือเมล็ดไว้สำหรับปลูกฤดูหน้าแต่ทุกครั้งที่เห็นนกตัวเล็กๆจิกกินอย่างดีใจค้ำกลับยิ้มจางๆในความมืดแม้จะปวดใจแต่เขาไม่เคยไล่ไม่เคยทำร้ายพวกมันเลยเขาไม่รู้เลยว่าการเสียสละนี้คือกุญแจที่จะเปิดทางสู่ปาฏิหาริย์ใหญ่ในชีวิตเขาหลายวันผ่านไปฝูงนกที่มากินข้าวเปลือกของค้ำก็เริ่มคุ้นเคยบางตัวถึงกับบินลงมานั่งใกล้ๆเวลาค้ำก่อไฟเหมือนรู้ว่าเขาไม่ทำร้ายพวกมันจนเช้าวันหนึ่งเมื่อแสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมากลับไม่มีนกสักตัวบินมารบกวนข้าวของเขามันเงียบผิดปกติเงียบจนค้ำรู้สึกใจหวิวๆเขานั่งมองฟ้าสีอ่อนจนกระทั่งได้ยินเสียงฟึบฟึบฟึบจากนั้นนกตัวหนึ่งก็โผล่มาเพียงลำพังมันเป็นนกหัวหน้าที่ใหญ่กว่าและมีลายสวยกว่าตัวอื่นๆแต่ครั้งนี้มันไม่ได้บินมาหยิบข้าวแต่กลับคาบบางอย่างอยู่ในปากเมื่อมันค่อยๆบินเข้าใกล้เด็กกำพร้าก็เห็นชัดขึ้นว่าสิ่งนั้นคือก้อนหินสีฟ้าใสเรืองแสงอ่อนๆราวกับดวงดาวเล็กๆที่หลงทางลงมาบนดินค้ำชะงักนกหัวหน้าวางก้อนหินนั้นลงตรงหน้าแล้วก้มหัวเบาๆราวขอบคุณค้ำอย่างงุนงงว่าเอ็งเอามาให้ข้าหรือนกเพียงส่งเสียงเบาๆเหมือนตอบรับจากนั้นมันก็บินวนขึ้นเหนือศีรษะเขาหนึ่งรอบก่อนจะบินกลับสู่ป่าทิ้งค้ำไว้กับก้อนหินลึกลับเพียงลำพังค้ำมองก้อนหินที่เรืองแสงหัวใจเต้นแรงเขาไม่เคยได้รับของขวัญจากใครมาก่อนแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเองก็ยังไม่เคยแต่วันนี้สัตว์ตัวเล็กๆกลับตอบแทนน้ำใจของเขาพึมพำเบาๆว่าขอบใจนะข้าก็ไม่มีอะไรให้นอกจากข้าวนั้นหรอกแม้จะไม่รู้ว่าหินก้อนนี้มีค่าอะไรแต่เมื่อสัมผัสมันกลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาดคล้ายอุ่นในอกขณะเดียวกันก็เย็นวาบที่ปลายนิ้วราวกับมันมีชีวิตค้ำวางก้อนหินเรืองแสงไว้บนโขดหินก้อนใหญ่ใกล้แปลงนาเพราะคิดว่าแสงจากมันจะช่วยให้ไม่หลงทางตอนกลางคืนคืนนั้นท้องฟ้าป่าเป็นสีครามหมอกบางลอยปกคลุมและเมื่อค้ำเอนตัวลงนอนใต้ต้นไม้เขาไม่รู้เลยว่าก้อนหินนั้นเริ่มสั่นไหวเบาๆแสงสีน้ำเงินค่อยๆกระจายเหมือนสายน้ำกำลังซึมออกจากหัวใจของก้อนหินตัวน้อยมันคือสัญญาณแรกของปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเปลี่ยนผืนป่าให้มีชีวิตขึ้นอีกครั้งรุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันส่องลอดใบไม้ลงมาค้ำลืมตาตื่นอย่างอิดโรยเพราะเมื่อคืนฝนโปรยบางๆทำให้เขานอนสะดุ้งเป็นระยะแต่ทันทีที่เขาหันไปมองก้อนหินเรืองแสงที่วางไว้บนก้อนศิลาเมื่อวานเขาก็ต้องเบิกตากว้างบริเวณที่วางก้อนหินเล็กๆเอาไว้
มีหยดน้ำใสๆไหลซึมออกมาทีละหยดทีละหยดซึมลมตามรอยแยกของศิลาก้อนใหญ่หยดแล้วหยดเล่าไม่หยุดเลยแม้แต่ขณะเดียวคำรีบเข้าไปดูใกล้ๆน้ำใสนั้นเย็นจัดและไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นสายยาวบางๆไหลลงสู่พื้นดินที่เคยแตกระแหงไม่นานพื้นดินด้านล่างก็เริ่มชุ่มแล้วก็กลายเป็นแอ่งน้ำเล็กๆคำอึ้งเขากระซิบกับตัวเองนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเขาก้มหน้าลงจิบหยดน้ำความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างแต่พร้อมกันนั้นก็รู้สึกเหมือนหัวใจเบาสบายขึ้นอย่างประหลาดเหมือนความเหนื่อยล้าตลอดหลายปีถูกชะล้างไปตลอดทั้งวันหยดน้ำจากก้อนหินไม่หยุดไหลจากแอ่งเล็กๆก็กลายเป็นหลุมกว้างจนในที่สุดก่อรูปเป็นบ่อน้ำใสสะอาดมีแสงสีฟ้าจางๆคล้ายแสงจันทร์สะท้อนจากก้นน้ำเสียงน้ำหยดตึงตึงต่อเนื่องเหมือนหัวใจของผืนป่าเต้นขึ้นใหม่อีกครั้งคำยืนมองบ่อน้ำด้วยความตื้นตันใจในชีวิตที่เคยโดนขับไล่จากหมู่บ้านเคยอดอยากเคยโดดเดี่ยววันนี้ป่ากลับให้ของขวัญอันยิ่งใหญ่แก่เขาคืนนั้นคำตักน้ำจากบ่อขึ้นมาดื่มอีกครั้งแต่ทันทีที่น้ำสัมผัสลิ้นเขาก็รู้สึกถึงเสียงกระซิบอ่อนๆราวกับลอยมาจากที่ใดสักแห่งในป่าผู้ให้ย่อมได้รับคืนเขาสะดุ้งเฮือกมองรอบข้างแต่ไม่มีใครอยู่คำจึงนั่งลงหน้าบ่อน้ำพึมพำกับตัวเองเบาๆหรือว่าบ่อน้ำนี้สร้างขึ้นจากน้ำใจที่ข้าให้ฝูงนกพวกนั้นไม่มีเสียงตอบมีเพียงแสงสีน้ำเงินอ่อนๆของน้ำสะท้อนขึ้นมาราวกับกำลังยิ้มให้เขายังไม่รู้เลยว่าบ่อน้ำนี้จะให้พรแก่ผู้มีใจบริสุทธิ์และจะกลายเป็นบททดสอบแก่ผู้มีใจโลภในอนาคตป่าเงียบสงัดบ่อใสค่อยๆก่อตัวสมบูรณ์และชะตากรรมบทใหม่ของคำก็กำลังจะเริ่มต้นในไม่ช้าหลายวันผ่านไปบ่อน้ำกลางป่าลึกก็ยังคงไหลไม่หยุดน้ำใสเจิดเหมือนดวงดาวสะท้อนอยู่ในก้นบ่อคำใช้มันเพียงน้อยนิดแค่ดื่มแค่ล้างหน้าและรดน้ำให้แปลงข้าวเล็กๆแต่ทุกครั้งที่เขาตักน้ำขึ้นมาหัวใจกลับสงบและอุ่นอย่างบอกไม่ถูกคล้ายบ่อน้ำนั้นกำลังกอดปลอบเขาอยู่เงียบๆคำเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นแม้จะกินอาหารเพียงเล็กน้อยความเหนื่อยล้าหายอย่างรวดเร็วมือที่เคยสั่นเพราะหิวกลับมั่นคงขึ้นยามที่เขารดน้ำต้นข้าวก็เริ่มตั้งลำงามกว่าปีก่อนเหมือนดินได้รับพลังอะไรบางอย่างจากบ่อน้ำคำจึงพึมพำขอบคุณเจ้าบ่อน้ำไม่ใช่แค่ให้น้ำแต่ให้แรงใจและความหวังแก่ข้าด้วยขอบใจจริงๆไม่นานคำก็มีแปลงนาข้าวกว้างกว่าเดิมบ่ายวันหนึ่งเสียงฝีเท้าหนักๆดังแทรกความสงบของป่าคำเงยหน้าจากคานซ่อมกระท่อมไม้เห็นชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาเขาเป็นพรานป่าสวมผ้าคาดหัวเก่าๆแบกกวางที่เพิ่งล่ามาได้1 ตัวพาดบ่าร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อและคราบดินเมื่อพรานเห็นบ่อน้ำใสกลางป่าเขาก็ร้องถามขึ้นเสียงดังบ่อน้ำนี้ของใครกันใสจนข้าตกใจคำตอบด้วยความสุภาพเพราะไม่อยากให้ใครสงสัยในที่มาของมันมากนักของข้าครับขุดเจอโดยบังเอิญพรานหัวเราะหึ่ๆแล้ววางกวางลงตรงโคนไม้เขาก้มตัวตักน้ำขึ้นดื่มอย่างกระหายและตักขึ้นมาล้างหน้าด้วยหยดน้ำใสกระเด็นออกจากฝ่ามือไปถูกขนกวางที่นอนตายอยู่บนพื้นคำนั่งมองเงียบๆแต่ไม่กี่อึดใจหลังจากหยดน้ำตกกระทบตัวกวางขาของกวางก็กระตุกเบาๆตามด้วยหัวใจที่เหมือนเริ่มเต้นอีกครั้งพรานสะดุ้งคำก็อ้าปากค้างและไม่นานกวางตัวนั้นก็ลืมตา
มันยืนขึ้นด้วยความมึนงงสายหัวไปมาก่อนจะพุ่งตัวหนีเข้าแนวป่าอย่างรวดเร็วราวกับไม่เคยถูกยิงมาก่อนเลยแม้แต่น้อยพรานยืนตัวสั่นงงเปลวตาเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นโอ้ยตายแล้วน้ำบ่อนี้มันฟื้นสัตว์ตายได้นี่มันเป็นบ่อน้ำวิเศษชัดๆเขายืนมองบ่อใสสลับกับเด็กชายตัวผอมสายตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นแววคำนวณความโลภก็พุ่งขึ้นมาเต็มหัวเขาคิดถึงเงินทองของแลกเปลี่ยนชื่อเสียงและประโยชน์ที่จะได้จากบ่อน้ำนี้คำรู้สึกถึงลมหายใจที่เปลี่ยนไปของพรานป่าเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มอึดอัดวันนั้นพรานออกจากป่าโดยไม่พูดอะไรอีกแต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความอยากครอบครองไม่นานเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็เริ่มหลุดออกไปจากปากต่อปากในป่าลึกมีบ่อน้ำฟื้นชีวิตสัตว์ได้บ้างก็ว่ามีเด็กกำพร้าคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลบ่อนั้นใครได้บ่อน้ำนี้ก็เหมือนได้ขุมทรัพย์มหาศาลป่าที่เคยสงบกำลังจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาตามหาบ่อน้ำลึกลับเพราะหวังจะได้มันไว้เป็นของตนข่าวลือเรื่องบ่อน้ำวิเศษแพร่กระจายไปทั่วผู้คนจากหมู่บ้านใกล้แผ่ไปไกลถึงนักล่าพ่อค้าและคนใจโลภทั้งหลายต่างพากันเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาบ่อน้ำแห่งชีวิตป่าที่เคยสงบเงียบคราวนี้เต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าเสียงตะโกนและเสียงเครื่องมือก่อความวุ่นวายทุกเช้าตรู่จะเห็นผู้คนเดินเข้าป่าด้วยความหวังพรานบางคนเอามีดพระติดตัวบางก็พากันมาทั้งครอบครัวบางคนถึงกับอธิษฐานต่อเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้พบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เสียงขุดดินเสียงโค่นไม้เสียงคนทะเลาะแย่งทางกันเริ่มดังขึ้นในผืนป่าที่ครั้งหนึ่งเคยสงบพวกเขาตามรอยสายน้ำตามเสียงลือจนป่าเริ่มสั่นไหวด้วยฝีเท้าคนมากมายยามเย็นวันหนึ่งขณะที่เด็กชายค้ำกำลังอาบแสงอาทิตย์ริมบ่อน้ำอันเป็นที่รักนกกระรางตัวหนึ่งบินมาเกาะบนกิ่งไม้ใกล้ๆส่งเสียงร้องเหมือนเร่งรีบไม่นานทั้งกระรางทั้งไก่ป่าและนกยูงป่าต่างก็เข้ามาใกล้เขาอย่างไม่ปกติคำรับรู้ได้ทันทีว่าในป่ามีสิ่งผิดแปลกทั้งสัตว์และลมป่าต่างส่งสัญญาณคำเอ๋ยมีคนมากมายกำลังตามหาบ่อน้ำนี้พวกสัตว์ต่างก็หวาดกลัวพรุ่งนี้อาจมีคนมาถึงแล้วหัวใจเด็กชายเต้นแรงความกังวลเริ่มคืบเข้ามาคำรู้ดีว่าถ้าคนโลภเข้ามาบ่อน้ำนี้อาจถูกทำลายหรือใช้เพื่อสนองความโลภของพวกเขาและคำพรของเหล่าแม่ย่าน้ำจะกลายเป็นภัยใหญ่ค่ำคืนนั้นในป่าเย็นชื้นจนหมอกลอยอ้อยอิ่งติดพื้นนินเสียงจิ้งหรีดร้องเป็นจังหวะดังทั่วความมืดแต่สำหรับคำคืนนี้หัวใจเขาหนักอึ้งจนนอนไม่หลับเด็กชายตัวเล็กนั่งชันเข่ากอดอกอยู่ข้างบ่อน้ำที่ส่องแสงเรืองรองอ่อนๆใต้แสงจันทร์น้ำผืนนั้นสงบแต่ภายในกลับซ่อนพลังและชะตากรรมใหญ่หลวงที่เขาแบกรับอยู่เพียงลำพังรุ่งเช้าแสงแดดล่อนใบไม้ลงมาทีละริ้วแต่ป่าในวันนี้ไม่เหมือนทุกวันเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากดังขึ้นเรื่อยๆพุ่มไม้สั่นสะเทือนเสียงพูดคุยเถียงกันบ่นกระหายจนสัตว์ป่าต่างพากันหนีลึกเข้าในพนาขำยืนอยู่ข้างบ่อน้ำในใจสงบผิดกับสิ่งที่กำลังจะเกิดเมื่อคืนเขาได้กลายเป็นผู้พิทักษ์บ่อน้ำสายใยลึกลับเชื่อมเขากับบ่อน้ำไว้เขารู้สึกถึงชีพจรของน้ำเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจตนเองและเขาก็รู้ว่าใครที่เข้ามาใกล้ด้วยจิตใจเช่นใดคนกลุ่มแรกปรากฏตัวจากแนวพุ่มไม้มีทั้งชาวบ้านพรานป่าคนในเมืองที่แบกหาบเสบียงมาเต็มหลังต่างก็ตื่นตะลึงที่พบเด็กชายตัวเล็กยืนอยู่กลางป่าลึกนี่เจ้าเด็กนี่เองหรือที่เฝ้าบ่อน้ำวิเศษไหนล่ะน้ำให้พรจริงหรือไม่หลีกไปข้ากระหายน้ำจะขอลองดื่มดูบางคนพูดอย่างหวังดีบางคนพูดด้วยความโลภบางคนมองคำด้วยสายตาเหยียดว่าเป็นเพียงเด็กกำพร้ายากจนคำไม่ตอบเพียงยิ้มบางๆและเดินถอยให้ทุกคนเข้ามาใกล้บ่อน้ำได้แต่บ่อน้ำเงียบสงบไม่มีแสงเรืองรองเหมือนเมื่อคืน
ชายกลุ่มแรกตักน้ำขึ้นดื่มอย่างรวดเร็วเขาหายใจแรงรอผลปาฏิหาริย์แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้ำยังคงเป็นน้ำธรรมดาเย็นชื่นใจแต่ไร้พลังวิเศษเฮ้ยทำไมล่ะพรานบอกว่ากวางฟื้นขึ้นนี่หรือเด็กนี่โกหกตักไหมยศอีกล้างหน้าล้างตาแต่ไม่ว่าใครจะลองบ่อน้ำก็ไม่ตอบรับเสียงโวยวายเริ่มดังขึ้นเริ่มมีคนหงุดหงิดโกรธเคืองหาว่าค้ำปกปิดบางคนถึงขั้นโยนก้อนหินลงน้ำด้วยความโมโหค้ำมองทุกอย่างด้วยสายตาเศร้าแต่ไม่กล่าวสักคำท่ามกลางความวุ่นวายมีหญิงชราร่างผอมแก่เดินเข้ามาช้าๆถือไม้เท้าสั่นๆเธอไม่ได้มองหาปาฏิหาริย์เพียงแต่มีกระบอกน้ำไม้ไผ่เก่าๆว่างเปล่าติดตัวมาค้ำมองเธอแล้วรู้ทันทีว่าหัวใจเธอบริสุทธิ์หญิงชราคุกเข่าลงตักน้ำอย่างนุ่มนวลแล้วกระซิบเบาๆเจ้าบ่อน้ำหากเจ้าจะไม่ให้พรแก่ข้าก็ไม่เป็นไรข้าขอแค่น้ำไว้ดื่มพอให้เดินทางต่อไปได้ก็พอแล้วทันใดนั้นบ่อน้ำสว่างสีน้ำเงินอ่อนๆเพียงแวบเดียวแต่ทุกคนเห็นชัดน้ำที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ของหญิงชราเปล่งประกายดั่งดาวระยิบเธอยกดื่มเพียงนิดเดียวแล้วก็อุทานออกมาเบาๆว่าโอ้โรคที่ข้าทนมานานหลายปีมันเบาลงจริงๆขอบใจนะเจ้าเด็กน้อยคนทั้งป่าตกตะลึงเสียงอื้ออึงดังขึ้นดังคลื่นกระแทกฝั่งทำไมข้าไม่ได้น้ำเลือกคนงั้นหรือไม่ยุติธรรมเด็กนั่นทำอะไรบางอย่างแน่เสียงความโลภดังระงมจนฟ้าป่าดูหม่นหมองคำจึงกล่าวออกมาครั้งแรกด้วยเสียงใสแต่หนักแน่นบ่อน้ำนี้ให้พรแก่คนที่บริสุทธิ์ใจเท่านั้นไม่ใช่สำหรับคนที่หวังผลตอบแทนหรือคิดแย่งชิงผู้คนหยุดบางคนหน้าแดงด้วยความอายบางคนยิ่งเดือดดาลแล้วเด็กอย่างเจ้าจะรู้ได้ยังไงว่าใครมีใจบริสุทธิ์เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินเราค้ำยืนตรงมองทุกคนด้วยสายตาสงบข้าไม่ใช่ผู้ตัดสินแต่บ่อน้ำเป็นผู้เลือกเองทันใดนั้นสายน้ำในบ่อก็ส่องแสงขึ้นมาเหมือนยืนยันคำพูดของเด็กชายยังไม่ทันที่ผู้คนจะตอบโต้อะไรเสียงคำรามใหญ่ดังก้องออกมาจากพนาเสียงที่ทำให้ทั้งป่าเงียบสนิทเสียงที่ทำให้คนทุกคนหน้าซีดเพราะมันไม่ใช่เสียงของเสือธรรมดาแต่คือเสียงของเจ้าป่าหญ้าไหวเรียงเป็นทางสัตว์เล็กวิ่งแหวกพุ่มไม้ออกหนีและเงาร่างใหญ่สีทองก็ปรากฏขึ้นทีละก้าวคืนวันนี้ผู้คนกำลังจะได้รู้ว่าบ่อน้ำไม่ใช่สิ่งที่จะแตะต้องได้ง่ายๆและค้ำไม่ได้ยืนอยู่เพียงลำพังอีกต่อไปเจ้าป่าเสือโคร่งสีทองใหญ่โตก้าวออกจากเงามืดแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านพุ่มไม้ตกกระทบลายขนทำให้มันดูราวกับเทพารักษ์แห่งพงไพรผู้คนต่างถอยหลังด้วยความหวาดกลัวเสียงอื้ออึงพลันเงียบราวกับมีมือที่มองไม่เห็นปิดปากทุกคนพร้อมกันขำยืนอยู่ข้างบ่อน้ำแม้ตัวเล็กแต่มั่นคงราวต้นไม้ใหญ่ที่ยังรากลึกเจ้าป่ามองผู้คนรอบบ่อน้ำทีละคนดวงตาทองวาวลึกเหมือนมองจนถึงจิตใจด้านในผู้คนทั้งหลายเสียงคำรามทุ้มต่ำแต่ฟังชัดเจ้ามาเพื่อหวังพรแต่ในใจเจ้ามีเพียงความโลภน้ำที่ให้ชีวิตจะไม่ไหลให้แก่ผู้ที่คิดแต่จะเอาชายคนหนึ่งยังไม่เชื่อตะโกนสวนด้วยความกลัวปนโมโหบ่อน้ำนี่อยู่ในป่าของพวกเรามีสิทธิ์เจ้าป่าคำรามกึกก้องจนดินสั่นเสียงสะท้อนดังไปไกลทั่วป่าลึกป่ามีเจ้าของคือแผ่นดินน้ำมีเจ้าของคือฟ้าและพรมีเจ้าของคือคุณธรรมคำพูดนั้นทำให้หลายคนหน้าซีดบางคนถึงกับสุดนั่งลงเพราะรู้ว่าตนเองผิดจริงเด็กชายสูดลมหายใจแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สงบง่ายแต่หนักแน่นเกินวัยบ่อน้ำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความร่ำรวยแต่มาเพื่อช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ผู้ที่อยากได้มากขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดเขาหันมามองผู้คนทั้งหมดด้วยสายตาอ่อนโยน
ผู้คนบางส่วนสำนึกผิดบางคนกราบลงกับพื้นบางคนค่อยๆถอยออกไปเพราะรู้ว่าตนไม่ได้มาด้วยใจบริสุทธิ์ความวุ่นวายเริ่มคลายป่ากลับสู่ความสงบอย่างช้าๆหญิงชราผู้เดียวที่ได้รับพรเดินเข้ามาตรงหน้าค้ำจับมือเด็กชายแน่นอย่างอ่อนโยนเจ้าช่างเป็นเด็กที่ใจงดงามนักพรที่เจ้าดูแลจะเลี้ยงโลกได้มากกว่าที่เจ้าคิดเธอยิ้มที่ทำให้ทั้งป่ารู้สึกสว่างขึ้นเล็กน้อยไม่นานผิวน้ำในบ่อส่องประกายอ่อนๆหญิงนาทีผู้พิทักษ์สายน้ำลอยตัวขึ้นมางามดั่งจันทราในคืนเดือนเพ็ญแล้วกล่าวขึ้นว่าคำเอ๋ยเจ้าได้เลือกเส้นทางที่ยากที่สุดแต่ก็เป็นทางที่ถูกต้องที่สุดจากนี้บ่อน้ำจะรับฟังเจ้าเพียงผู้เดียวเธอเอื้อมมือแตะหัวใจของเด็กชายสายน้ำในบ่อสว่างวาบแล้วค่อยๆสงบนิ่งเหมือนเดิมจงจำไว้ว่าพลังใดที่เกิดจากความบริสุทธิ์จะคงอยู่ชั่วกาลแล้วเธอก็จางหายไปอย่างสง่างามเหลือเพียงผืนน้ำใสราวกับกระจกที่สะท้อนท้องฟ้าอ่อนๆหลังเหตุการณ์นั้นผู้คนเริ่มเดินกลับหมู่บ้านบางคนกราบลาบางคนมองค้ำด้วยความเคารพบางคนยังมีความโลภแต่เมื่อเข้าใกล้บ่อก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างห้ามไว้จึงต้องยอมถอยสุดท้ายเหลือเพียงเด็กชายค้ำกับเจ้าป่าและความเงียบสงบของป่าลึกเจ้าป่าพูดกับเด็กชายว่าเจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปทุกสรรพสิ่งในป่าจะเคียงข้างเจ้าค้ำยิ้มและยกมือไหว้เจ้าป่าก่อนมันจะหายไปการเวลาผ่านไปเด็กชายค้ำเติบโตขึ้นจากเด็กค่อยๆกลายเป็นชายหนุ่มเขายังคงดูแลบ่อน้ำด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์เหมือนเดิมสัตว์ป่าทุกชนิดรู้จักเขาเด็กหลงทางได้รับการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยที่ตั้งใจก็ได้รับพรจากน้ำชาวบ้านบางคนมาช่วยปลูกต้นไม้รอบบ่อเพื่อรักษาผืนป่าบ่อน้ำยังคงใสสว่างแต่จะเรืองแสงเฉพาะเมื่อคนดีเหยียบย่างมาถึงวันหนึ่งหมู่บ้านของค้ำที่เคยอยู่และชาวบ้านรอบๆเผชิญภัยแล้งอย่างรุนแรงข้าวไม่งอกน้ำบ่อและลำธารที่เหลืออยู่แห้งเหือดชาวบ้านกำลังอดอยากและล้มตายมีเด็กชายคนหนึ่งเดินทางมายังบ่อน้ำเขาที่มีใจบริสุทธิ์ยืนมองค้ำอยู่ขอบบ่อค้ำจำมันได้แววตานั้นแววตาที่มีความตั้งใจแววตาที่เหมือนเขาในวัยเด็กแล้วค้ำก็กล่าวขึ้นว่าจงทำตามเสียงของหัวใจเถิดเด็กคนนั้นรีบตักน้ำแล้วก็วิ่งกลับทันทีนับแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับเขียวชอุ่มชีวิตของชาวบ้านกลับคืนมาอีกครั้งหลายสิบปีผ่านไปเด็กชายกำพร้าที่ถูกขับไล่ในอดีตกลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งบ่อน้ำลึกลับชื่อของเขาถูกเล่าขานจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจากรุ่นหนึ่งสืบต่อไปอีกรุ่นหนึ่งผู้คนเล่าว่าหากเดินทางหลงเข้าป่าลึกแล้วพบบ่อน้ำใสราวกับฟ้าและเด็กหนุ่มยิ้มอ่อนโยนเฝ้าอยู่ให้รู้ว่าคุณกำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้พิทักษ์ผู้ไม่เคยหลงลืมความเมตตาและบ่อน้ำนี้จะให้พรเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น